กคนเคยกินหอยอีกชนิดหนึ่งไหมครับผมตัวนี้เรียกว่าหอยขิงนะครับหรือว่าหอยลูกยอครับผมตัวนี้จะเกาะอยู่ตามโขดหินเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ด้านในนะครับจะอยู่ด้านใต้ก้อนหินที่เป็นโพรงนะครับเขาจะแอบอยู่ใต้ผนังของก้อนหินด้านในแบบนี้นะครับผมเราต้องล้วงมือเข้าไปนะครับก้มลงไปดูแล้วก็ใช้มือล้วงก็จะหลุดออกมาครับผมหอยตัวนี้นำมาล้างทำความสะอาดนะครับผมกินได้เหมือนกันครับผมเนื้อจะเหนียวแข็งจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยครับผมต้มลวกแล้วก็เอาเนื้อมากินได้เลยครับผมหอยขิงหรือหอยลูกยอก็มีชื่อเรียกกันไปหลายชนิดตามแต่ละพื้นที่ครับผม